นี้ เหรอ ใช่ครับ กล้องมันติดตรง ข้อดีคือเวลาพี่เข้าโค้งหรือ ตัว เนี่ยพี่เห็น ท็อปนี่คือ1,200,000ถูกไหม ใช่ครับคือตัวที่เราขับอยู่นี้ตัวท็อปจะเป็นตัวไฮบริดนะครับ ไอ้ที่เป็นร้านอะไรไปอีกนิดนึงนั่นคือเรื่องของสีถูกไหม ใช่ครับ ตอนนี้มีกี่สีครับ ถ้าเป็นสีนี้นะครับมันจะมีแค่เฉพาะตัวไฮบริดเท่านั้นนะครับ อ๋อ ครับ เดี๋ยว แต่ ไม่เอาถ้าผมถ้าสนใจคือสนใจไฮบริดเนี่ยไม่มีสีมีกี่สี ก็มีสีนี้แล้วก็สีขาว ดำ แล้วดำใช่ครับ แต่ขาวว่าแพงสุดถ้าเป็นขาวมุก สีขาวราคาจะ หลายปีแล้ว ครับ มาหลายเป็นรุ่นแล้วแต่สีนี้โอเคนะเดี๋ยวดำเขาไม่ชอบกัน ดำไหมไงมันดูดความร้อน ไม่ใช่ กับ มัน วิสัยทัศน์กับขับ วิสัยทัศน์อันนี้น่าจะดีแต่มันเงียบดีนะไอ้นี่มันเป็นโคโรล่าใช่ไหม โคล่าคอร์สครับ ไอ้นี่มันบอกอะไรเนี่ยอ๋อเป็นไฮบริดเหรอ ใช่ครับตัวนี้คือมันจะบอกการทำงานข ว่า อง เป็น เพราะว่าตัวไฮบริดเนี่ยเวลาการสตาร์ทเนี่ยคือเขาสตาร์ทด้วยพลังงานแบตเตอรี่ อืม แต่เวลาขับไปปุ๊บเนี่ยมันจะผสมระหว่างแบตเตอรี่กับเครื่องทำงานพร้อมกันนะครับแล้วก็ นี่ไฮบริดโตโยต้ามันออกมากี่ปียังนิ่งยังไม่รู้ ไฮบริดโตโยต้านะครับออกมาหลายปีแล้วครับออกตั้งแต่มันจะใส่ในตัวแคมรี่ตัวแรกๆเลยนะครับหลังจากนั้นก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ มีรูสพวกอะไรพวกนี้ ใช่ครับคือ อันนี้มีซันรูฟด้วยเหรอ มัน มีครับ อ๋อเหรอ มีครับ อ๋อ มีได้หมดเลย ไม่มีเฉพาะตัวท็อปเลย ใช่ครับผมมีเฉพาะตัวไฮบริดตัวท็อปครับ เดี๋ยวเราอยู่เทิร์นตรงนี้ ไม่ใช่ครับตรงไปเลยครับ ตรงไปอีก ยูเทิร์นนี้เป็นมันยูเทิร์นค่อนข้างอันตรายยูเทิร์นเล็กไปครับ สมรรถนะดีไหมตัวนี้โดยทั่วไปมีอะไรที่เพิ่มมาไหม ก็ถ้าพี่เน้นเป็นตัวท็อป มีเชสนั่น ถ้าพี่เน้นเป็นตัวท็อปนะครับหนึ่งนะครับหน้าจอกราฟิกเพื่อให้เกิดการเสียหายน้อยสุดครับแล้วส่วนที่เสียงเตือนเมื่อกี้นี้นะครับเป็นการออกนอกเลนถ้าพี่ยูเทิร์นข้างหน้านะครับ คือถ้าพี่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโดยไม่ตบไฟเลี้ยวนะครับจะมีเซ็นเซอร์เตือนติ๊ด พบว่าเราออกนอกเลน ใช่เดี๋ยวพี่ลองยูเทิร์นนี้แล้วก็พี่ลองได้นะ ลงไม่เปิดไฟเลี้ยวใช่ไหม ใช่ครับ มันจะเตือน ลองเปิดไม่เปิด นี่ไม่เปิด เมื่อกี้เรามาครึ่งทางแล้ว ครึ่งเลนแล้วพี่ใช่ไหม มันไม่สนเลย มันต้องเป็น ใหม่ แบบเหมือนตรงไปอย่างเงี้ย อ่า นะครับเมื่อกี้ถ้าพี่ได้ยินเสียง คือ พี่ มัน ที่ จด ลอง จำไปแล้ว ติดเมื่อกี้ที่พี่ได้ยินเมื่อ คือ กี้ เขาเตือนเรา ใช่ครับ แล้วคุณจะใช้ไฟ ไว้เขาเตือนคือหนึ่งมันเตือนได้ห บา ลาง ยอ ที ย่าง เราหลับนะ หลับในมั่งหรือคือจริง ๆ ตอนเนี้ยพวกนี้มันเซฟตี้หมดอยู่แล้ว มีอะไรนะคุยเหรอขับ มีคุยไหมมีไหม มีครับ ตัวท็อปใช่ไหม ใช่ครับ คือปุ่มควบคุมความไว นะครับ ว่าโอเคไอ้ตัวนี้ออกมาปีไหนปีนี้เนี่ยหรือ ปีนี้ครับ อ๋อปีนี้เลย ไม่ใช่ต้นปีนะครับ น่าจะประมาณกลางปีนะถ้าผมจำไม่ผิด ก็ถือว่าตัว อาจจะช้ากว่านี้ก็ได้ค ถื รับ อว่าเป็นตัวนั่นของเขาใช่ไหมเป็นตัวใหม่ของเขาที่โชว์ ครับก็รถอย่างเงี้ยนะครับผมแจ้งที่อยากทำงานลูกค้าที่นะครับได้ยินไหมครับ อ๋อ เฮ้ยคุณลองนอกเลนนะเบื่อคุณหลับมากกว่านะครับ ไอ้สิ่งปี๊บนี่เราตั้งได้ไหมตั้งตามเป้า เราทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถตั้งได้โดยที่ไม่ให้มีเสียงก็ได้ไฟที่ตามตั้งค่านะครับ เดี๋ยวไอ้นี่มันเชื่อมต่อ ได้หมดครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ของพี่ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันรับทั้ง Android ทั้ง ใช่ครับ แต่มีเงื่อนไขคือถ้าพี่จะเชื่อมต่อพี่ต้องเอาสายแท้อย่างเช่นพี่ใช้โทรศัพท์อะไรแล้วแต่พี่ต้องใช้สายแท้ ใช่ เสียบเข้าไปปุ๊บหน้าจอโทรศัพท์พี่ก็จะโชว์อยู่ ตรงนี้เหมือนที่เราหน้าจอพี่กดพวกทั่วไปเราสามารถกดจากนี้ได้กดนี้ครับเวลาพี่ยูเทิร์นไม่ต้องอยู่หน้าโชว์รูมนะครับเลยบิดนะครับ เลยไปใช่ไหมตอนนั้นไม่ปลอดภัยเหมือนกัน ใช่ครับ มันกระทันไปนะเมื่อเช้าเนี่ยมีคนตัดหน้าผมนะโอ้ผมเสียวเลยว่าทำไม มัน ทำไมเขาเลี้ยวแล้วเขาคงกลัวรถอะไรอ่ะแล้วโอ้โหข้างหน้าผมก็จะเลี้ยวอ่ะผมว่ามันมีรถนะแต่มันผมรถกำลังจะเลี้ยวเข้าไปชนท้ายเหมือนกัน วันนี้ก็ว่าต้องไปยูเทิร์นข้างหน้าอย่างแนวอย่างนี้เนี่ยปุ๊บเข้าตัวหน้าเนี่ยก็อันตราย รถว่างจริงๆนะจะเลี้ยว เนี่ยเข้า
รณีเราไม่ตกไฟเลี้ยว ดีเหมือนกันมันจะเตือนความปลอดภัยพี่จะเปิดวีเยอะหน่อยนี่ผมอยากรู้เสียงมันนิ่ง ไม่มีบลูทูธ เพลง อันนี้เป็นโตโยต้าป่ะหรือไม่ใช่ โตต้าเนี่ยครับซึ่งระบบนี้มันสามารถตั้งได้นะ อันนี้คือเซ็กข้ามจากโรงงาน อืม อ๋อ นะครับ เป็นทัชสกรีนไหมไม่ เข้าสกิล ทัชสกรีนครับ อ๋อ แต่อันนี้มันจะตัดออกเพราะว่าเรากำลังจะนี่ครับพี่เห็นไหมครับ เอาเข้าความปลอดภัย ยิงแล้วปุ๊บเราจะรู้เลยว่า ถ้าตามดาวทั่วไปเนี่ยบางทีเราอาจจะชนตรงนี้ อืม ใช่ไหมครับแต่นี้เรามีสามารถยิงตรงมาได้ มันเห็นได้รอบรถนี่มันใช้อะไรใช้ดาวเทียมอ่ะ มันมีกล้องอยู่ครับ กล้องไม่เห็นได้เหรอ ได้ครับได้ครับ เหรอแล้วทำยังไงวะกล้อง อันนี้ไม่ กล้อง แน่ ใน ใจ ตัวเองเห็นเรื่องมันน่าจะเอาเลยก็ไม่เอาเตาไว้เขาไม่ได้มองหมายถึงรุ่นเนี้ยนะผมไม่ได้ดูเมื่อกี้ว่า ไม่เคยเห็นมีบนท้องถนนแต่มันยังน้อยไงเราก็เอ๊ะมันมีรุ่นนี้ด้วยเหรอ อ๋อ วะ ตัวเคยเห็นนะ เออ เขาไม่ได้สังเกตนะ คือที่น้อยเนี่ยจริงๆไม่น้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือรถพวกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าพี่ไปจองปุ๊บจะมีรถเลย เออนั่นแหละ ต้องทำการ นี่ สั่ง รถนำเข้าหรือรถ รถเนี่ยทำมาเนี่ยครับพี่ ฮะ ทำเนี่ยครับ ป้าหมายถึงรถนำเข้าหรือทำในประเทศ ทำในประเท ป ศ ระ ค กอ รั บบ ใน โอ ประ เค เทศ คือไม่ไปเกี่ยวรถนำเข้าแล้วเลยนะในประเทศเรา เดี๋ยวนี้มัน อันนี้คือรถ มาตรฐานแล้ว รถทำอยู่ที่เมืองไทย ใกล้ แต่ถ้าเกิดเรามีการตกไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ยไฟจากค้างเนี่ยเป็นการกระพริบเตือนว่าอย่าแซง โอ้ดีระบบเซฟตี้เขาดีจอดตรงไหน ตรงนี้ก็ได้ที่โล่ง โอเคกล้องหลังหน่อย ที่เข้าเกียร์ปุ๊บมันก็จะมีภาพ กล้องหลังอ่ะ เนี่ยครับ อ๋อ ก็จะมีให้เราเห็นเส้นไหมครับพี่เห็นฟุตบาทไหมครับเห็นหมดมันจะทำให้การถอยหลัง มุมมันกว้าง เข้าง่าย อย่างเงี้ยเราทับเส้นแล้วเห็นไหมครับ เราก็จะรู้ อ๋อนี่ใกล้ไปใช่ไหม ที่เห็นเส้น2เส้นครับ อยู่สกลางเลย มันก็จะง่ายกว่าทุกครั้งนะครับ ยังไม่ชิน ได้ไหมเนี่ยได้เนาะยืนลิงไปอะไรไหม นี่อยู่กลาง เราอยู่กลางเส้นเลย กลางเส้นขาว เอาเหรอตาย จะ อ่ะ ล็อก ผมนึกว่ากลางกันทุกกล้องเลยไม่เป็นไรต้น เนี่ยครับพี่เห็นไหมครับ ยังไม่ ถ้าดู กิน นี่เห็นไหมครับ เราต้องอยู่ลิเราต้องเข้าตรง ชิด ตรงนี้ ข้างหนึ่ง ไม่ผมเล็งตรงกลางเลยเมื่อกี้นึกว่า เนี่ยพี่เห็นเส้นครับ เราขัดโอเค แต่ว่าหาพวงไรปกติครับ แล้วก็ดูหน้าจอตรงนี้ก็ได้ครับ ดูนี้ก็ได้แต่ขยับอีกทีก็ได้ครับพี่ขยับอีกหน่อยในทับเส้นอยู่ อ๋อ คือถ้าเรามีตรงเนี้ยมันก็จะง่ายอะครับพี่แล้วก็จะดูออก สนใจแล้วนี่พอได้นะ ได้ ทับอีกไหน ซ้ายหมดเลยไม่เป็นไรตรงไปก็ได้เดี๋ยวผมขยับก็ได้ ไอ้สีแดงนี่มันชนนี่ พอแล้ว อ๋อเราไม่คุ้น ยังไม่คุ้นเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องปิดนะครับ ขอบคุณมากครับน่าสนใจโอ้ถอยรถยังไม่ตรงเลยต้องผมขอดูประกันอ้าว เอามาแล้ว ตัวต้องเลื่อนก่อนว่า เนี่ยหลังคล้ายๆ BM คล้ายๆ X เพราะว่ามันจะพันลาเดียว X พลัง X1 ใช่ เพราะว่ามันจะพันลา ไอโตโยต้ารุ่นโคโรนาครอส โคโรล่า โคโรนาครอส มือใหม่ในการรีวิวรถรีวิวไม่เป็น เป็นไฮบริดด้วย แล้วก็เป็นซี นี่มีท่อตัวท็อปเหมือนกันนะครับนี่ขาอย่างกรณีนะผมยื่นขาปุ๊บเนี่ยเขาเห็นที่อยู่นี้มันก็ผมแค่สเต็ปเซฟ ไอสีเบาะนี่เปลี่ยนตามหรือแบบ ก็มี นี้ เฉพาะ ก็คือสีนี้จะต้องเบาะสีนี้ สีเลือดหมูเนาะ ยางอะไรอยู่ในนี้
รุ่นนี้จะไม่มียางไหลครับลองดูก่อน เออ